ครับครูสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะจะถึงหน่วยการเรียนรู้ที่4นะคะเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะคะอย่างที่คุณครูเคยบอกไว้ตั้งแต่คาบที่แล้วนะคะว่าคาบนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการเลี้ยงสัตว์นะคะสำหรับจุดประสงค์ของหน่วยการเรียนรู้บทนี้นะคะก็คือนักเรียนเนี่ยสามารถบอกประโยชน์และก็ความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์ได้นะคะแล้วก็สามารถจำแนกประเภทของสัตว์ได้นะคะทีนี้นักเรียนมีหนังสือแล้วนะคะให้นักเรียนเปิดไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่4ค่ะเปิดไปทุกคนเลยหน้าที่76นะคะเจอหรือยังความหมายของการเลี้ยงสัตว์นะคะอธิบายง่ายๆนะคะก็คือการบำรุงรักษาการให้อาหารสัตว์นั่นเองโดยอยู่ภายใต้ความควบคุมของมนุษย์ก็คือของเรานี่แหละเพราะเราเป็นคนเลี้ยงนะคะทีนี้ความสำคัญของการเลี้ยงสัตว์เอาตามความคิดของเราเลยทำไมต้องเลี้ยงสัตว์ด้วยคะเอาไปกินเอาไว้ขายเอาไว้บริโภคหนึ่งก็ได้บริโภคสองอะไรนะทำไมต้องเลี้ยงสัตว์กินได้อย่างเดียวเหรอคะบริโภคจำหน่ายจำหน่ายแล้วก็อะไรอีกเข้าบ้านนะเข้าบ้านก็ได้นะอะไรอีกเป็นเพื่อนเรียกว่าเป็นเพื่อนก็ใช่ก็ถูกอีกอะไรอีกใช้แรงงานใช้แรงงานสัตว์ที่ใช้แรงงานมีอะไรบ้างวัวควายโคหมาบ้านใครเลี้ยงหมาเนี่ยใช้แรงงานนะคะก็จะมีสัตว์ที่เป็นขนาดใหญ่อย่างเช่นกระบือโคช้างม้าบ้านใครเลี้ยงช้างเลี้ยงม้าก็มีเหมือนกันนะคะแล้วสัตว์ที่เลี้ยงไว้ดูเล่นเพื่อความสวยงามในอะไรบ้างสุนัขกระทงกระต่ายใช่นกแก้วใช่ไหมใช่หนูแฮมสเตอร์ใช่เหมือนกันแล้วสัตว์ที่เลี้ยงไว้เพื่อแบบถ้าพูดแบบเฝ้าบ้านเนี่ยก็จะเป็นสุนัขเป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะโอเคนะคะทีนี้ประโยชน์ของการเลี้ยงสัตว์นะคะเราก็พูดไปแล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้างนะคะด้านเศรษฐกิจก็เกี่ยวกับการค้าขายนะคะด้านเกษตรกรรมก็คือสมัยก่อนจะใช้กระบือหรือว่าควายนะคะในการทำอะไรคะไถนาใช่เก่งมากนะคะแล้วก็สมัยก่อนนะคะก็จะมีการใช้เกวียนคือเห็นไหมลูกการขนสินค้าขนของเพราะว่าใช้สัตว์เป็นยานพาหนะได้เหมือนกันนะคะโอเคทีนี้เปิดไปที่หน้า80นะคะสัตว์ที่สามารถนำมาบริโภคได้นะคะก็จะมีตามรูปเลยนะคะก็จะเป็นเนื้อปลาเนื้อหมูเนื้อไก่ใช่นะคะทีนี้มาดูที่หน้า81นักเรียนจะเห็นอะไรสักอย่างน้ำมูเช่นทำอะไรกันอยู่กระเป๋ารองเท้าหมวกพันธุ์ของงูที่นิยมนำมาในการใช้ทำเครื่องประดับมีอะไรบ้างพันธุ์ไหนบ้างลูกพันธุ์งูเหลือมใช่งูหลามงูเขียวมันตัวเล็กมากเลยมีเข่าหรองูจงอางนาคอนด้าเดี๋ยวนอกจากงูแล้วมีสัตว์อะไรอีกจระเข้อะไรอีกทำโกงหนังแกะทำอะไรลูกขนหนังวัวหนังโอเคแสดงว่าเรามองเข้าใจนะคะทีนี้มาดูประเภทของ